สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในหัวข้อที่เปี่ยมด้วยความสำคัญและเต็มไปด้วยปริศนาในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามนั่นคือเรื่องราวของดัจญาลหรือที่รู้จักกันในชื่อเต็มว่าอัลมาซีฮุดดัจญาลซึ่งมีความหมายว่าเมสสิยะห์จอมปลอมหรือผู้หลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดดัจญาลการทดสอบศรัทธาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดก่อนวันสิ้นโลกเรื่องราวของดัจญาลไม่ใช่เพียงตำนานเล่าขานแต่เป็นคำเตือนอันศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งต่อมาจากทุกยุคสมัยของบรรดานบีศาสดาให้มวลมนุษย์เตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบศรัทธาครั้งสำคัญที่สุดก่อนวันสิ้นโลกการทำความเข้าใจดัจญาลจะช่วยให้เราสามารถแยกแยะความจริงจากความลวงและยึดมั่นในสัจธรรมอันเที่ยงแท้ในยามที่โลกเผชิญหน้ากับความวุ่นวายที่สุดดัจญาลคือใครผู้หลอกลวงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนดัจญาลเป็นบุคคลสำคัญในคำทำนายเกี่ยวกับวันสิ้นโลกในศาสนาอิสลามเขาไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นตัวแทนของความชั่วร้ายและฟิตนะห์การทดสอบความวุ่นวายที่ร้ายกาจที่สุดที่อัลเลาะห์ทรงอนุญาตให้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อทดสอบความหนักแน่นและศรัทธามนุษย์เป็นครั้งสุดท้ายแผนการของดัจญาลซึ่งซับซ้อนและมีลำดับขั้นในช่วงแรกเขาอาจจะปรากฏตัวในฐานะผู้มีบุญหรือแม้กระทั่งอ้างตนเป็นนบีศาสดาผู้ที่ถูกส่งมาเพื่อนำทางผู้คนซึ่งจะดึงดูดผู้คนที่กำลังแสวงหาทางรอดและปาฏิหาริย์แต่เป้าหมายที่แท้จริงและสูงสุดของเขาคือการอ้างตนเป็นพระเจ้าผู้มีอำนาจสูงสุดเหนือสรรพสิ่งและเรียกร้องให้ผู้คนกราบไหว้บูชาเขานี่คือการโจมตีโดยตรงต่อหลักการสำคัญที่สุดในอิสลามนั่นคือการยึดมั่นในอัลเลาะห์เพียงองค์เดียวต้นกำเนิดของดัจญาลนั้นค่อนข้างลี้ลับมีรายงานระบุว่าเขาอาจปรากฏตัวจากทิศตะวันออกจากบริเวณที่เรียกว่าคุรอซานหรืออิสฟาฮานซึ่งเป็นพื้นที่ในประเทศอิหร่านปัจจุบันบ่งบอกถึงการมาของเขาจากพื้นที่ห่างไกลซึ่งจะทำให้ผู้คนไม่ทันตั้งตัวพลังอำนาจอันน่าตื่นตะลึงและกลลวงอันแยบยลสิ่งที่ทำให้ดัจญาลเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดคือความสามารถพิเศษที่อัลเลาะห์ทรงประทานให้แก่เขาเพื่อเป็นเครื่องมือในการทดสอบมนุษย์ความสามารถเหล่านี้ดูราวกับว่าเป็นอภินิหารที่เหนือธรรมชาติทำให้ผู้คนจำนวนมากหลงเชื่อและสับสนควบคุมพลังงานธรรมชาติดัจญาลจะมีความสามารถในการบันดาลให้ฝนตกในพื้นที่ที่แห้งแล้งทำให้พืชพันธุ์เจริญงอกงามและทำให้ปศุสัตว์เพิ่มพูนอย่างรวดเร็วการแสดงพลังเหล่านี้จะทำให้ผู้คนที่ประสบความยากลำบากและขาดแคลนคิดว่าเขาคือผู้บันดาลโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ปาฏิหาริย์ที่เหนือความคาดหมายเขาจะสามารถรักษาคนป่วยที่ไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ในทันทีและที่น่าตกตะลึงที่สุดคือเขาสามารถทำให้คนตายฟื้นคืนชีพได้ซึ่งแท้จริงแล้วพลังเหล่านี้เป็นเพียงการร่วมมือกับชัยฏอนยีนที่รับใช้เขาโดยที่ชัยฏอนจะเข้าสิงหรือปรากฏตัวในรูปของผู้ตายที่ฟื้นขึ้นมาเพื่อหลอกลวงสายตาและจิตใจของผู้คนให้เข้าใจผิดว่าดัจญาลคือผู้มีอำนาจแห่งชีวิตและความตายสวรรค์และนรกกลับด้านนี่คือการทดสอบที่ซ้ำซ้อนและลึกซึ้งที่สุดของดัจญาลเขานำสิ่งที่เรียกว่าสวนสวรรค์และนรกของตนเองมาด้วยแต่ทว่าสวรรค์ที่เขาเสนอนั้นแท้จริงแล้วคือความทุกข์ทรมานในไฟนรก
และนรกที่เขาแสดงนั้นคือความสุขสงบและทางรอดที่แท้จริงท่านนบีมูฮัมหมัดได้กล่าวเตือนว่าส่วนหนึ่งจากฟิตนะห์ของดัจญาลก็คือเขาจะมาพร้อมกับสวรรค์และนรกสวรรค์ของเขาคือนรกและนรกของเขาคือสวรรค์ใครก็ตามที่ถูกทดสอบด้วยนรกของเขาขอให้เขาขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์และอ่าน10 อายะแรกจากสุเราะห์อัลกาฟีสิ่งนี้บังคับให้ผู้ศรัทธาต้องใช้สติปัญญาและศรัทธาที่มั่นคงอย่างแท้จริงในการแยกแยะความจริงจากความลวงจากอำนาจและกลลวงอันหลากหลายเหล่านี้ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคำทำนายว่าผู้หญิงจะหลงตามมันอย่างมากที่สุดซึ่งอาจเป็นเพราะความอ่อนไหวทางอารมณ์ความปรารถนาในความมั่นคงหรือความต้องการการปลดปล่อยจากปัญหาทางโลกลักษณะทางกายภาพและระยะเวลาในการปรากฏตัวท่านนบีมูฮัมหมัดได้บรรยายลักษณะของดัจญาลไว้ในหะดีษอย่างละเอียดเพื่อเป็นเครื่องหมายให้ผู้ศรัทธาที่แท้จริงสามารถจดจำและหลีกเลี่ยงเขาได้ดวงตาลักษณะเด่นที่สุดคือเขาจะมีตาบอดข้างหนึ่งบางรายงานระบุว่าตาขวาบอดหรือตาผิดปกติคล้ายองุ่นลอยท่านนบีได้กล่าวว่าดัจญาลนั้นตาบอดข้างหนึ่งและพระเจ้าของพวกเจ้านั้นไม่ตาบอดเครื่องหมายที่หน้าผากเขาจะมีคำว่ากาฟิลผู้ปฏิเสธศรัทธาเขียนอยู่บนหน้าผากซึ่งเป็นเครื่องหมายที่ผู้ศรัทธาที่แท้จริงเท่านั้นที่จะมองเห็นและอ่านได้ไม่ว่าพวกเขาจะอ่านออกเขียนได้หรือไม่ก็ตามนี่คือเครื่องหมายที่พิสูจน์ถึงความบริสุทธิ์ของจิตใจและศรัทธารูปร่างเขามีรูปร่างสั้นตัวหนาผมหยิกและมีผิวสีแดงบ่งบอกถึงรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากคนทั่วไปและอาจสร้างความโดดเด่นแก่เขาในสายตาของผู้คนดัจญาลจะปรากฏตัวบนโลกเป็นเวลา40 วันแต่ระยะเวลาของแต่ละวันนั้นแตกต่างกันอย่างน่าประหลาดใจวันแรกจะยาวนานเท่ากับ1 ปีวันที่2จะยาวนานเท่ากับ1 เดือนวันที่3จะยาวนานเท่ากับ1 สัปดาห์และวันที่เหลือจะเป็นวันปกติเหมือนที่เราประสบอยู่ในปัจจุบันซึ่งหมายความว่าการปรากฏตัวของเขาจะกินเวลารวมเกือบ1 ปีครึ่งในแง่ของความยาวของวันทำให้เขามีเวลาเพียงพอที่จะแพร่กระจายความชั่วร้ายและอิทธิพลไปทั่วโลกแม้จะมีอำนาจในการเดินทางไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วแต่ดัจญาลก็มีข้อจำกัดที่สำคัญนั่นคือเขาไม่สามารถเข้าไปในเมืองศักดิ์สิทธิ์มักกะและมะดีนะห์ได้เนื่องจากเมืองทั้งสองได้รับการปกป้องจากมลาอิกะฮ์ทูตสวรรค์ที่ยืนเฝ้าทางเข้าทุกทางเป็นการยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์และเกียรติของสถานที่เหล่านี้ในอิสลามการเตรียมพร้อมและการป้องกันบทเรียนอมตะจากบรรดานบีสิ่งที่น่าทึ่งอย่างยิ่งและบ่งบอกถึงความสำคัญอันสูงสุดของภัยดัจญาลคือการที่ในทุกนบีศาสดาตั้งแต่ท่านอาดัมซึ่งเป็นศาสดาองค์แรกจนถึงท่านนบีมูฮัมหมัดศาสดาสุดท้ายต่างก็สอนประชาชาติของตนให้ระมัดระวังตัวจากดัจญาลนี่คือคำเตือนที่สืบทอดกันมานานนับพันปีแม้ว่าศาสดาเหล่านั้นจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ร่วมยุคกับดัจญาลก็ตามการกระทำเช่นนี้เป็นการปลุกฝังให้มนุษยชาติตระหนักถึงภัยอันตรายที่น่ากลัวที่สุดที่จะปรากฏขึ้นก่อนวันสิ้นโลกท่านนบีมูฮัมหมัดซึ่งเป็นศาสดาสุดท้ายได้มอบคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมแก่ประชาชาติของท่านในการป้องกันตัวเองจากฟิตนะห์ของดัจญาลการอ่าน10 อายะแรกของสุเราะห์อันกาฟีท่านนบีได้กล่าวว่าผู้ใดอ่าน10 อายะแรกจากสุเราะห์อัลกาฟีเขาจะได้รับการปกป้องจากดัจญาลสุเราะห์อัลกาฟีเ
เป็นบทที่กล่าวถึงบทเรียนและเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบศรัทธาการอ่านและใคร่ครวญความหมายของอายะเหล่านี้เชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในสัจธรรมและเป็นเกราะป้องกันจากจิตวิญญาณและจากกลลวงของดัจญาลการดุอาขอพรในการละหมาดท่านนบีได้สอนให้ขอดุอาที่สำคัญบทหนึ่งก่อนที่จะให้สลามในทุกละหมาดซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกับการสิ้นสุดของการละหมาดเพื่อขอความคุ้มครองจากอัลเลาะห์จากภัยร้ายต่างๆรวมถึงดัจญาลดุอาบทนี้มีความหมายว่าโอ้อัลเลาะห์ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษในนรกจากการลงโทษในหลุมฝังศพจากฟิตนะห์ของการมีชีวิตและความตายจากความเลวร้ายในฟิตนะห์ของมัซีฮัดดัจญาลการขอดุอาบทนี้เป็นประจำแสดงถึงการพึ่งพาและขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์การขอดุอาบทนี้เป็นประจำแสดงถึงการพึ่งพาและขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์เพียงผู้เดียวในการปกป้องตนเองจากความชั่วร้ายและบททดสอบที่ยิ่งใหญ่จุดจบของดัจญาลและบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ศรัทธาจุดจบของดัจญาลถูกกำหนดไว้แล้วในวันแห่งความจริงเขาจะถูกสังหารโดยท่านนบีอีสาบุตรของมัรยมซึ่งจะกลับลงมายังโลกก่อนวันกิยามะห์ท่านอีสาจะลงมายังเมืองดามัสกัสประเทศซีเรียในปัจจุบันและจะพบกับดัจญาลที่กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปยังไบตุลมักดิสเยรูซาเล็มท่านอีสาจะสังหารดัจญาลด้วยหอกที่ประตูเมืองลุดในอิสราเอลปัจจุบันทันทีที่ท่านอีสาปรากฏตัวดัจญาลจะเริ่มละลายไปคล้ายเกลือที่ละลายในน้ำบ่งบอกถึงความไร้อำนาจที่แท้จริงของเขาต่ออำนาจของอัลเลาะห์ในช่วงเวลานั้นอิหม่ามมะดีจะเป็นผู้นำของชาวมุสลิมที่แท้จริงแม้ว่าดัจญาลจะไม่ได้ถูกกล่าวถึงโดยตรงในคัมภีร์อัลกุรอานแต่เรื่องราวลักษณะได้ถูกบรรยายไว้อย่างละเอียดและสอดคล้องกันในหะดีษจำนวนมากซึ่งเป็นคำกล่าวการกระทำและการรับรองของท่านนบีมูฮัมหมัดความเชื่อเรื่องดัจญาลจึงเป็นส่วนสำคัญของหลักศรัทธาในวันสิ้นโลกของชาวมุสลิมและเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังถึงความสำคัญของการยึดมั่นในอัลเลาะห์องค์เดียวถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แสดงว่าคุณรักในการฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กันด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ